พันตำรวจโทเอกพลพุทธิกุลตำรวจสถานีตำรวจชนะสงครามพร้อมร้อยเวรป้องกันปราบปรามและเจ้าหน้าที่สายตรวจช่วยเหลือคนกระโดดสะพานพระราม 8 ลงแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเจ้าหน้าที่สายตรวจลงเรือหางยาวเข้าให้การช่วยเหลือพร้อมพลเมืองดีซึ่งเป็นคนขับและผู้โดยสารบนเรือช่วยกันค้นหาจนพบเห็นคนลอยคอมาถึงบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้าจึงช่วยเหลือขึ้นมาอย่างปลอดภัยบริเวณท่าเรือปิ่นเกล้าและส่งตัวรักษาโรงพยาบาลต่อไป